ทุกอย่างมันเกิดขึ้นในยุค10 กว่าปีก่อนมันก็คงไม่มีสิ่งนี้ฮะความหลากหลายในกลุ่มช่วงอายุอะครับจะไม่ได้มีแค่กลุ่มคนวัยรุ่นหรือคนวัยกลางคนที่เขาใช้ออนไลน์แต่ก็จะได้พบกับคนที่เขามีอายุแล้วหรือค่อนข้างจะสูงอายุหรือเป็นวัยเกษียณเข้ามาใช้บริการถ้าสมมติว่าเราจะไปส่งเสียงผ่านช่องทางไหนมันรู้สึกมันติดขัดไปซะหมดแต่ว่ามีออนไลน์แพลตฟอร์มเข้ามาช่วยเนี่ยจะทำให้ทุกๆคนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้มากขึ้นสถิติการใช้งานอินเทอร์เน็ตเมื่อต้นปี 2565 ที่ผ่านมานะคะพบว่าคนไทยใช้เวลากับโลกอินเทอร์เน็ตเฉลี่ยวันละ 9 ชั่วโมงค่ะและ1 ใน 3 ของเวลานั้นก็ถูกใช้ไปกับโซเชียลมีเดียทุกวันนี้หลายคนคุ้นเคยกับการอยู่ที่บ้านแล้วสั่งอาหารออนไลน์ซื้อเสื้อผ้าจากการเทียบตารางไซส์ในแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์นะคะมีการประชุมออนไลน์นานขึ้นเกิดการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมีการรณรงค์เรียกร้องเรื่องใกล้ตัวแล้วก็ไกลตัวจุดเร่งที่ทำให้วิถีชีวิตในโลกออนไลน์พุ่งสูงขึ้นมากขนาดนี้แน่นอนว่าส่วนหนึ่งนะคะก็เป็นเพราะโควิด -19 ค่ะเร่งเร้าให้ผู้คนมากมายหันมาใช้เทคโนโลยีเพื่อตอบสนองความจำเป็นอันหลากหลายภูมิทัศน์สื่อมันเปลี่ยนตั้งแต่ก่อนโควิดแต่โควิดเกิดขึ้นมันเป็นเรื่องที่เร่งเร้ามันทำให้คนในสังคมจำเป็นจะต้องเรียนรู้การใช้สื่อออนไลน์มากขึ้นมันก็จะปรับพาราไดม์จากมุมที่คนรับสื่อได้ทางเดียวกลายเป็นคนพูดคุยกันบนโลกออนไลน์ได้มีแพลตฟอร์มมากมายที่สามารถเข้าไปปฏิสัมพันธ์ก็จะมีคนหลากหลายกลุ่มแล้วก็มีหลากหลายวัตถุประสงค์คนที่สนใจในเรื่องเดียวกันเขาก็เข้ามาบนโลกออนไลน์นี้บนแพลตฟอร์มที่แตกต่างกันออกไปอย่างเช่นคนที่ชอบฟุตบอลก็จะไปคุยกันในเรื่องกลุ่มฟุตบอลบางคนชอบต้นไม้ก็จะมีกลุ่มที่คุยกันเรื่องต้นไม้เพราะฉะนั้นในส่วนของโลกออนไลน์มันมีความเป็นพหุสังคมตอนนี้มีแพลตฟอร์มที่คนแตกต่างหลากหลายเข้าไปอยู่ซึ่งคนคนหนึ่งก็อาจจะอยู่ในหลายๆกลุ่มด้วยซ้ำมันก็อาจจะสร้างสรรค์อะไรที่ไม่เคยมีเพราะว่าปกติเขาไม่ได้เจอกันตรงนี้มันอาจจะเป็นประโยชน์ในการเพิ่มพลังให้คนที่อยากที่จะทำอะไรดีๆให้สังคมหรือว่าอยากจะสร้างสิ่งใหม่ๆที่เป็นนวัตกรรมพอไปเจอคนที่ชอบคล้ายกันแล้วมาต่อยอดความคิดกันก็นำพาไปเกิดอะไรใหม่ๆเยอะแยะแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งที่น่าสนใจอาร์มนะครับปานพล จันทรสุกรีเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มจุฬามาร์เก็ตเพลสอาร์มเองเป็นคนอยู่ในวงการมาร์เก็ตติ้งเนาะแล้วก็ทำอีเวนต์นะครับก็จริงๆเราคือผู้ได้รับผลกระทบกลุ่มแรกๆตั้งแต่เว็บอู่ฮั่นเลยที่คนตื่นตัวเราเริ่มรู้จักคำว่า work from home ก่อนใครตอนนั้นเห็นมีกลุ่มของทางจริงๆมทเขาเริ่มก่อนมัน2 วันเราก็รู้สึกว่ามันเจ๋งดีกลางดึกคืน1 11 เมษายน 3 ปีที่แล้วก็ create กลุ่มนี้ขึ้นมาเลยปรากฏมันโตเร็วแบบน่ากลัวตัวเลขมันขึ้นปึ๊บกดรีเฟรช1 ครั้งมันก็ขึ้นมันคงมีการส่งต่อกันเร็วและแรงมากๆก็มีสมาชิกแตะประมาณ 50,000 คนตอนนั้นนะไปในประมาณ 3-4 วันอะไรเงี้ยแล้วก็วีคนึงขึ้นถึง 100,000 คนเลยอะไรเงี้ยครับปลายปี 63 ถ้าจำได้คนเริ่มสะกิดที่สมุทรสาครก่อน
ที่ว่าอยู่พรึบขึ้นมา800กว่าคนผู้ว่าติดเชื้อเกือบตายจนไหลมาจนถึงเดือนเมษายนของปี64คลัสเตอร์ทองหล่อจนกระทั่งมาถึงเหตุการณ์การเสียชีวิตของนักกีฬาอีสปอร์ตคุณอัพก่อนนั้นเราเคยรู้สึกว่าคนจะเสียชีวิตโควิดคนที่ติดโควิดแล้วช่วยตัวเองไม่ได้หรืออะไรเนี่ยต้องเป็นคนที่ลักษณะมีรายได้น้อยแต่ปรากฏว่านี่ระดับนักกีฬาอีสปอร์ตระดับประเทศเราไปเห็นไลฟ์ก่อนตายเขา3 วันโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอหาใครไปไหนไม่ได้ระบบต่างๆมันล้มไปหมดเลยคนที่ติดโควิดหรือว่าคนที่รู้สึกว่าไม่รู้จะไปทางไหนในสภาวะที่สับสนไปหมดจึงเป็นที่มาของการที่เรามาทำกลุ่มช่วยเหลือคนกันไหมพวกเราเป็น Active Citizen หลากหลายสาขาอาชีพพอเราตั้งกลุ่มชื่อกลุ่มเส้นได้ขึ้นมาความรู้สึกแรกของพวกเราคือเส้นของคนไม่มีเส้นให้เขาได้โดยไม่ต้องใช้เส้นเพราะเรารู้สึกว่าคนไม่มีเส้นจะไม่ได้จริงๆแล้วกลุ่ม Facebook มันเกิดมาจากความสนใจเดียวกันนะก่อนที่จะมีจุฬามาร์เก็ตเพลสผมก็เห็นว่ามันก็จะมีกลุ่มแบบคนรักบิ๊กไบค์กลุ่มเสื้อวินเทจกลุ่มต้นไม้กลุ่มอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นรวมคนที่มีความสนใจเดียวกันแต่แค่เราเอาธีมของความเป็นศิษย์เก่าร่วมสถาบันมาจับตรงนั้นมากกว่านะครับก็เลยเป็นอีกเวนึงที่มันจะแตกต่างจากตรงการค้าขายแบบอีคอมเมิร์ซทั่วไปที่เราเข้าไปจิ้มกดใส่ตะกร้าจ่ายเงินอันนั้นมันเป็น one way communication เนาะอันนี้มันมีความ two way three way มันคือแบบเข้าไปคอมเมนต์มันมีเซนส์ของการซื้อขายมันมีเซนส์ของการพูดคุยแซวกันจีบกันแอลเอิญกันอะไรอย่างเงี้ยหรือมันบางทีมันรวมกระทั่งไปถึงการคุกคามกันหรือพูดคุยแล้วมีการถกเถียงกันอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันมีความเป็นเหมือนมีชีวิตมากกว่าตอนนี้ทำร้านหอยจ้อปูทะลักบายเชฟกีสครับเป็นร้านออนไลน์ครับจุดเริ่มต้นก็คือเราเริ่มจากแค่ทำทานเองครับแล้วเราก็โพสต์ลงโซเชียลแล้วมีเพื่อนคนรู้จักอยากทานเราก็เริ่มทำขายพอขายไปได้สักระยะก็โควิดเข้าพอดีจังหวะตอนนั้นเนี่ยได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มขายออนไลน์ซึ่งกลุ่มที่ทำให้เติบโตได้มากณตอนนั้นเลยก็เป็นจุฬามาร์เก็ตเพลสแล้วก็เริ่มมีการโพสต์มีการขายก็จะมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวจุฬาเนี่ยครับเข้ามาสั่งซื้อนอกจากในกลุ่มที่เป็นลักษณะของสถาบันการศึกษาที่เราได้เคยเรียนมาก็จะมีในกลุ่มของกลุ่มที่เป็นพื้นที่อย่างเช่นผมอยู่ในโซนฝั่งทนก็จะเป็นกลุ่มของชาวฝั่งทนหรือกลุ่มที่เป็นอาหารเฉพาะอย่างเช่นของข้าวเป็นสแน็คหรือเป็นอาหารจีนเนี่ยครับก็เป็นกลุ่มที่เพิ่มความหลากหลายเข้ามาทำให้เรามีช่องทางมากขึ้นเกินคาดมากครับเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่กลุ่มมันเติบโตไม่หยุดเลยเราเห็นเลยว่าไม่ถึงเดือนทะลุ2-3 แสนแล้วเกือบเฉี่ยว4 แสนแล้วอะไรเงี้ยครับก็บูมมากๆจนช่วงนั้นจะเป็นช่วงเมษาจนถึงมิถุนาเลยครับช่วง3 เดือนล็อกดาวน์ตรงนั้นนะบูมมากเพราะว่าคนออกไปซื้อของกินไม่ได้หาอาหารหาอะไรเงี้ยจากในออนไลน์กันภารกิจเบื้องต้นเราคืออะไรเราดูว่าคุณอัพที่เสียชีวิตเขาขาดอะไรเราต้องมีอันนั้นขาดคนช่วยติดต่อว่าจะไปที่ไหนขาดรถมารับยามติดเชื้อไปส่งสถานพยาบาลนี่คือแพทเทิร์นแรกของเส้นได้ในประมาณ2 สัปดาห์แรกคนติดตามเพจเส้นได้ยังไม่เกิน 20,000 เลยนะแต่อินบ็อกซ์มีขอความช่วยเหลือมาเรื่อยๆก็จะมีเพจที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีคนติดตามดังๆอยู่แล้วในโลกออนไลน์เขาก็แชร์เพจเราตอนนี้ถ้าใครติดโควิดติดต่อไปที่กลุ่มอาสาเหล่านี้นะถ้าเกิดสมมติว่าไปติดต่อหน่วยงานหลักหน่วยงานรัฐแล้วยังรู้สึกทำอะไรไม่ได้เนี่ยลองติดต่อคนกลุ่มนี้ดูนี่แหละครับมันจึงเติบโตได้ไวจากการซัพพอร์ตกันและกันของโลกออนไลน์ของดิจิตอลเนี่ยแหละครับชุมชนความรู้ใหม่ๆในโลกออนไลน์หลากหลายรวดเร็วเป็นสังคมย่อยๆที่มีชีวิตชีวาไม่ขึ้นกับความใกล้กันทางกายภาพอีกต่อไปแต่ว่าขับเคลื่อนด้วยความสนใจทัศนคติหรือความต้องการร่วมกันระหว่างสมาชิกขณะเดียวกันค่ะกลุ่มผู้เชี่ยวชาญก็วิจัยและพัฒนาเครื่องมือออนไลน์ขึ้นใช้เองภายในประเทศให้เป็นแพลตฟอร์มรองรับการสื่อสารระหว่างประชาชนกับหน่วยงานภาครัฐเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาหรือแจ้งข่าวปัญหาต่างๆรอบตัวทัฟฟี่เนี่ยก็คือเป็นโครงการวิจัยที่ทีมผมทำมานานแล้ว10 กว่าปีแล้วก็เกิดมาจากเมื่อก่อนเราทำเรื่องจราจรท
ทีนี้พอเป็นปัญหาเมืองเนี่ยเราก็พยายามจะคิดชื่อที่มันง่ายๆแล้วก็โดนใจตรงกับความต้องการก็คือเป็นเรื่องฟ้องนะครับก็คือคนฟ้องเจอปัญหาแล้วก็ฟ้องไปยังหน่วยงานแต่ทีนี้ลูกค้าของเราเนี่ยก็คือคนแก้ถ้าเราไปเสนอแพลตฟอร์มที่เขาโดนฟ้องเนี่ยน่าจะขายไม่ค่อยได้นะก็เลยออกมาเป็นคำภาษาอังกฤษที่เป็นเรื่องฟ้องดูก็อาจจะมาจากคำว่าฟ้องดูก็ได้ไม่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแค่บอกเขาว่าเป็นเพื่อนกับ Line @Taffy ฟองดูนะแล้วไปที่ไหนเจอปัญหาอะไรเนี่ยแจ้งได้เลยถ้ามีระบบที่เห็นทั้งภาพเห็นทั้งตำแหน่งเนี่ยจะสามารถเข้าไปแก้ไขปัญหาได้ไวเราแก้ปัญหาให้3คนคนแรกคือประชาชนคนที่2คือเจ้าหน้าที่คนที่3คือผู้บริหารเมืองจุดสำคัญเนี่ยคือเราต้องให้3คนเนี่ยเขาทำงานด้วยกันTaffy ฟองดูเนี่ยมันถูกออกแบบแล้วเกิดมาเพื่อทำให้การแก้ไขปัญหาเนี่ยง่ายขึ้นเร็วขึ้นสะดวกขึ้นผู้บริหารจะรู้เลยว่าณตอนนี้ในพื้นที่ของเขาเนี่ยมีเรื่องแจ้งเข้ามากี่เรื่องแก้ไขเสร็จไปแล้วกี่เรื่องอยู่ระหว่างดำเนินการไปแล้วกี่เรื่องส่งออกไปแล้วกี่เรื่องกรุงเทพรับเรื่องแจ้งมาน่าจะ 200,000 เรื่องแหละแล้วแก้เสร็จไป 130,000 เรื่องตอนนี้เรามี8จังหวัดทั่วประเทศนะฮะที่ท่านผู้ว่าเนี่ยนำฟองดูไปใช้ทั้งจังหวัดล่าสุดก็คือที่จังหวัดภูเก็ตหน่วยงานที่ทำเจ้าหน้าที่ที่ทำเนี่ยเขาจะได้ฉายแสงจะได้มีสปอตไลท์ไปหาเขาบ้างว่าเนี่ยเขาไปทำนะมันไม่ใช่ทำง่ายๆนะมันทำอย่างนี้นะแก้ไขอย่างนี้นะผมว่าถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะคนทำเขาก็ภูมิใจประชาชนเขาก็ดีใจพลเมืองเน็ตประชากรโลกรูปแบบใหม่ที่สร้างความสัมพันธ์ในรูปแบบของเครือข่ายโยงใยมากมายที่มองไม่เห็นแต่มีอยู่จริงพลังของพลเมืองเน็ตอาจจะนำไปสู่การชะลอทบทวนระงับยกเลิกหรือการเปลี่ยนแปลงปฏิบัติการของหน่วยงานที่รับผิดชอบหรือในบางกรณีนะคะพลเมืองเน็ตอาจสามารถส่งพลังได้ถึงระดับนโยบายเป็นสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราจะรณรงค์อยากจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเราอาจจะตั้งโต๊ะล่ารายชื่อแต่ด้วยความที่ณตอนนี้มันมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยมันไปอยู่ในเวอร์ชั่นของออนไลน์ตัวเว็บไซต์เนี่ยออกแบบมาให้ใครก็ได้เนี่ยที่มีความสนใจในประเด็นทางสังคมมาตั้งแคมเปญคือเหมือนตั้งกระทู้ชวนคนมาลงชื่อว่าเฮ้ยเห็นไหมว่าตรงเนี้ยมันเป็นปัญหาแล้วมันจะแก้ไขได้ยังไงบ้างแล้วอยากจะให้ช่วยกันส่งเสียงลงชื่อสนับสนุนเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงให้เสียงนั้นเนี่ยดังไปถึงผู้มีอำนาจตัดสินใจสมัยที่เชนเข้ามาในประเทศไทยใหม่ๆคนยังรู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากจะตั้งคำถามมันไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าพอเวลาผ่านไปเนี่ยจำนวนแคมเปญในประเทศไทยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นจำนวนผู้ใช้งานที่มีอายุน้อยลงเรื่อยๆเนี่ยตัวเนื้อหาแคมเปญเนี่ยมันจะเป็นแคมเปญที่ต้องการที่จะเปลี่ยนระบบเปลี่ยนกฎหมายมันเป็นเรื่องใหญ่ๆที่จะกระทบกับคนกลุ่มมากๆเป็นแบบเป็นแมสแต่ว่าเทียบกับแคมเปญในยุโรปหรือว่าในอเมริกาเองลักษณะเนื้อหาของแคมเปญเขาจะเน้นในเรื่องของบุคคลมากมีคนเคยมาตั้งแคมเปญบอกว่าอยากให้ผู้ว่ากทมแต่นี้ไม่ได้บอกว่าผู้ว่าท่านไหนเนาะอยากให้ผู้ว่ากทมลองปั่นจักรยานไปทำงานดูบ้างจะได้รู้ว่าถนนและทางเดินเท้าเนี่ยจากบ้านท่านจนไปถึงที่ทำงานเนี่ยมันลำบากมากแค่ไหนมีคนลงชื่อในแคมเปญหลายพันคนคือทุกพลังของการลงชื่อเนี่ยมันเป็นความหมายของการที่คนจำนวนหนึ่งแสดงความต้องการว่าฉันจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วพลังเหล่านั้นจะเป็นตัวจุดประเด็นของการเคลื่อนไหวในสังคมให้เกิดการตั้งคำถามให้สื่อมวลชนทำข่าวมันจะมี2กรณีที่ว่าผู้มีอำนาจตัดสินใจตอบว่าเฮ้ยไร้สาระทำไมมาตั้งแคมเปญแต่นั่นมันหมายถึงว่าเสียงของคนไปถึงหูของเขาแล้วพลังของคนที่ต้องการที่จะเปิดให้มี conversation นี้เกิดขึ้นเนี่ยมันถึงหูของผู้มีอำนาจตัดสินใจมีกลุ่มคนที่แสดงบทบาทเกี่ยวข้องกับประเด็นความปลอดภัยและเหมาะสมในการใช้งานสื่อออนไลน์พวกเขาเรียกตัวเองว่าเครือข่ายพลเมืองเน็ต
มาจากผู้คนที่รวมตัวกันนะคะเพื่อสนับสนุนสิทธิพลเมืองออนไลน์รณรงค์ขับเคลื่อนบนฐานงานวิจัย เปิดพื้นที่ความคิดเห็นเรื่องสิทธิเสรีภาพนโยบายสื่อและวัฒนธรรมดิจิทัล ย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงการเกิดพรบคอมพิวเตอร์หรือว่าพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดทางคอมพิวเตอร์ในปี 50 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันก็เริ่มมีกลุ่มของความหลากหลายของคนที่สนใจในประเด็นเรื่องความเป็นไปของโลกอินเทอร์เน็ตสิทธิเสรีภาพพลเมืองที่มันเกี่ยวข้องในสังคมออนไลน์อะค่ะเราก็เลยมารวมตัวกันกลุ่มคนที่มารวมตัวกันในวันนั้นเนี่ยมีหลายวิชาชีพมากที่เขารู้สึกว่าจะทำยังไงให้การมอนิเตอร์หรือว่าการติดตามความเป็นไปของพื้นที่อินเทอร์เน็ตในประเทศไทยเนี่ยมันมีเครือข่ายที่ทำร่วมกันการเชื่อมโยงเครือข่ายทั่วโลกของพลเมืองเน็ตสร้างคลังข้อมูลปริมาณมหาศาลค่ะที่ให้ทั้งประโยชน์และโทษอาจมีอิทธิพลในการสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริงแต่ก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของการเคารพข้อตกลงและการกำกับดูแลของแต่ละกลุ่มชุมชนรวมทั้งบทบัญญัติของกฎหมายช่วงแรกครับกลุ่มจะเป็นกลุ่มที่เปิดมากๆฟรีสไตล์ใครเข้าไปโพสต์ก็จะขายได้เลยทันทีแล้วพอสักระยะหนึ่งเนี่ยเนื่องจากว่าจำนวนคนมันหมู่มากครับมันก็จะมีการแบบโพสต์ในส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องอาจจะมีความเห็นทางการเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่มันทำให้ทางทีมแอดมินก็ต้องลงมาจัดการในการจำกัดการโพสต์พอจำกัดการโพสต์กระบวนการทำงานก็เปลี่ยนไปก็จะเริ่มมีการต้องแอปปูอย่างเช่นเราโพสต์วันนี้การจะได้ขึ้นขายจริงๆอาจจะเป็น3ชั่วโมงถัดไปอะไรเงี้ยครับถึงแม้ว่าจะมีการจัดการแบบนี้แล้วแอดมินช่วยสกรีนแล้วแต่ว่าในกลุ่มเนี่ยที่คนเยอะมากก็ยังมีกลุ่มมิจฉาชีพที่เข้ามาจนสุดท้ายเนี่ยก็คืออย่างทางกลุ่มก็ต้องมีการลงทะเบียนผู้ขายเพื่อโปรเทคผลประโยชน์ให้กับลูกค้ากับคนที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยครับผู้สร้างสื่อขึ้นมาเนี่ยควรมีเอติกหรือจรรยาบรรณอยู่แล้วในลักษณะที่เป็นกฎเกณฑ์หรือว่ามีเซฟตี้ทั้งเรื่องของความเป็นส่วนตัวเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็เรื่องการป้องกันอันตรายต่อผู้ใช้อันนี้เป็นพื้นฐานของเจ้าของพื้นที่เนาะเจ้าของสื่อนั้นๆแต่เราไม่สามารถคาดหวังว่าแต่ละกลุ่มเจ้าของสื่อจะมีจรรยาบรรณได้เท่ากันการดูแลคนจำนวนหลายแสนคนน่ะทุกๆการตัดสินใจจะมีคนไม่พอใจเสมอมันไม่มีใครที่จะเห็นอย่างเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็คุยกันกับทีมข้อแรกก็คือเรื่องของ business การค้าขายการทำธุรกิจธุรกรรม PR ประชาสัมพันธ์ใดๆแล้วก็ตอบมาก็เราก็พยายามจะสโคปเรื่องสินค้าต้องห้ามซึ่งจริงๆแล้วสินค้าต้องห้ามใดๆมันก็ต้องไปเช็คอีกอะเราก็ต้องไปหาข้อมูลว่าอันนี้ละเมิดลิขสิทธิ์ไหมสมมติคนเดือดร้อนเรื่องนึงครับทักเข้าไปขอความช่วยเหลือเขาก่อนจะทักเข้าไปผมว่ามันต้องเห็นผลงานเขากันอยู่บ้างแล้วนะถ้าพูดถึงเรื่องออนไลน์เพจมันก็ต้องมีภาพให้เห็นว่าเขาทำอะไรมามีผู้ติดตามเท่าไหร่ของนี้มันไม่ได้สร้างกันในวันแป๊บๆครับมันจะต้องมีเรื่องราวของมันเกิดขึ้นจริงๆกลุ่มงานอื่นที่ทุกวันนี้ได้รับความเชื่อถือมูลนิธิต่างๆกว่าจะเดินทางมาถึงจุดที่คนเชื่อเนี่ยมันต้องผ่านอะไรมาเยอะจริงๆครับตอนนี้เราไม่ต้องถามว่าเขาเป็นใครเพราะเราคิดว่าคนจะสบายใจมากกว่าที่จะไม่ต้องบอกว่าเขาเป็นใคร assumption นั้นก็คือปัญหาอยู่บนถนนปัญหาอยู่ในที่สาธารณะไม่ว่าใครมาเจอเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปแก้ปัญหาทีนี้พอเราทำไปเราก็จะพบว่ามีปัญหาบางประเภทที่มันเป็นปัญหาเฉพาะจุดมันเริ่มไม่สาธารณะตอนนี้เราก็อยู่ในกระบวนการทำอีก channel หนึ่งบอกว่าการแจ้งปัญหาเนี่ยจะมี2ฝั่งนะตอนนี้มีฝั่งที่เป็นสาธารณะกับฝั่งที่ไม่เป็นสาธารณะเรื่องนั้นเนี่ยมันมีความเป็นส่วนตัวมากถ้าเป็นสาธารณะเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องกฎหมายกฎระเบียบอะไรว่าไปเราก็จะเพิ่มช่องทางนี้เราก็เรียนรู้ทุกวันเนื่องจากเราเป็น Open Platform เป็นเว็บไซต์เนอะที่ใครก็ได้จะมาตั้งเรื่องรณรงค์อะไรก็ได้ที่เขาอยากจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความคิดเห็นของผู้คนที่หลากหลายแต่ต้องอยู่ภายใต้ระเบียบชุมชนของเราไม่ทำให้เกิด hate speech ไม่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหรือข้อมูลส่วนบุคคลเราจะให้ผู้ใช้งานของเชนเนี่ยเป็นคนช่วยกันทำให้คอมมูนิตี้ของเราเนี่ยเฮลตี้มากยิ่งขึ้นช่วยกันรีพอร์ตเนื้อหาที่ละเมิดนโยบายเชนก็จะเป็นคนกลางในการโมเดเรตหรือว่าการแจ้งละเมิดนโยบายต่างๆเนี่ยบนเว็บไซต์ความหลากหลายที่เกิดขึ้นรวดเร็วจากเทคโนโลยีการสื่อสารแบบออนไลน์ทำให้ผู้คนจำนวนมาก
สามารถผลิตและเผยแพร่สื่อของตัวเอง สู่สาธารณชนวงกว้างอย่างง่ายดายบริบทนี้เอื้อต่อการสร้างสรรค์แต่ขณะเดียวกันค่ะก็มีสิ่งที่พึงระวังอยู่มากมายจนไม่น่าจะฝากภาระในการกำกับดูแลหรือตรวจสอบเนื้อหาในสื่อไว้กับกลไกใดกลไกหนึ่งได้ DQ Digital Intelligence หรือความฉลาดทางดิจิทัลคือวัคซีนป้องกันตัวในการสู้กับความท้าทายของชีวิตดิจิทัลรู้เท่าทันทั้งประโยชน์และอันตรายมากมายหลายมิติของสังคมในชุมชนเสมือนจริงรอบตัวในยุคดิจิทัลมันมีการปฏิสัมพันธ์กันเยอะเพราะฉะนั้นเราพูดถึง Digital Literacy หรือ DQ เนี่ยนอกจากการใช้งานได้มีสกิลที่ใช้เป็นรู้จักการเข้าไปปกป้องตัวเองแต่มันจะมีเรื่องของการที่เราฝึกควบคุมอารมณ์ของตัวเองสมัยก่อนมันมีคนที่จะฝึกลูกให้มีพัฒนาการจะสอนให้มี IQ เยอะๆแล้วก็มี EQ ตอนนี้ก็ต้องมี DQ เป็นเรื่องของการที่เรารู้จักกันเห็นอกเห็นใจคนอื่นมันก็จะรวมอยู่ใน DQทุกคนมีส่วนช่วยพัฒนา DQ ของคนในสังคมได้หมดโดยเฉพาะตัวเองการพัฒนามันต้องพัฒนาร่วมกันนักวิชาการช่วยอุดรอยรั่วในเรื่ององค์ความรู้คนที่ทำงานด้าน IT ก็จะพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆแอปพลิเคชันต่างๆได้มากมายก็ช่วยส่งเสริมในการเรียนรู้ให้เด็กๆนักศึกษารวมถึงผู้ใหญ่ด้วยกลุ่มผู้สูงอายุก็ควรที่จะมีคนที่เข้าใจวิธีการสื่อสารกับผู้สูงอายุแล้วก็เข้าไปช่วยส่งเสริมการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ไม่ถูกหลอกคนเนี่ยสำคัญมากๆถ้าสื่อพัฒนาแต่คนไม่พัฒนาไม่ทันสื่อก็อาจจะมีผลเสียเยอะต่อสังคมคงเป็นเรื่องยากแล้วค่ะในทุกวันนี้ที่ใครคนใดคนหนึ่งจะไม่เกี่ยวข้องกับสังคมออนไลน์แห่งไหนเลยความรู้เท่าทันจึงน่าจะเป็นปัจจัยหลักของเราสู่ความแข็งแรงปลอดภัยในโลกแห่งความหลากหลายที่เชื่อมต่อโยงใยร้อยรัดพวกเราเอาไว้อย่างซับซ้อนยิ่งกว่าเดิม โลกออนไลน์แทบไม่ต่างจากโลกจริงโดยเฉพาะการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ต่อมนุษย์โลกออนไลน์ช่วยให้เราเชื่อมโยงกันง่ายขึ้นตามความสนใจโลกออนไลน์ทำให้เราช่วยเหลือกันแบ่งปันกันได้อย่างทันท่วงทีมากขึ้นโลกออนไลน์ช่วยให้เราสร้างชุมชนตามความสนใจของแต่ละคนโลกออนไลน์ช่วยให้เราสร้างเครือข่ายในการตรวจสอบเรียกร้องต่อความไม่ชอบธรรมที่เกิดขึ้นในโลกจริงแต่โลกออนไลน์ก็มีด้านมืดเหมือนกับโลกจริงนะครับความแปลกแยกแตกต่างความรุนแรงการล่อลวงการรุมทำร้ายกลโกงก็มีให้เราเห็นอยู่ตลอดเวลาถึงแม้จะมีการสร้างกลไกขึ้นมาช่วยตรวจสอบและกำกับในโลกออนไลน์เราก็ยังคงตกเป็นเหยื่อได้เสมอเพราะโลกออนไลน์มีความหลากหลายและซับซ้อนการสร้างการรู้เท่าทันบนสื่อออนไลน์คือการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้เราสามารถใช้ชีวิตบนโลกออนไลน์ได้อย่างปลอดภัยขึ้นเราเป็นมนุษย์ด้วยกันก็ต้องให้เกียรติต่อกันและกันโดยที่ไม่จำกัดเรื่องศาสนาทุกศาสนานั้นเราคงจะไม่สามารถที่จะไปดูหมิ่นเหยียดหยามกันได้
ระดับของความขัดแย้งเนี่ยมันมีได้ทุกที่ แต่ว่ามันจะทำยังไงไม่ให้ความขัดแย้งมันถูกไปพัฒนาจนแก้ไขไม่ได้หรือมันใหญ่โตเกินไป